เฮ้ยชื่อโทบี้อยากแนะนำ5แอปที่โทบี้ใช้ทุกวัน5แอปที่ทำให้ชีวิตโทบี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นงานหลักของโทบี้เป็นโปรแกรมเมอร์จะเน้นทาง Android สร้างแอปประมาณจะ5ปีแล้วแค่จะบอกว่าถ้าคุณมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นโปรแกรมเมอร์แล้วเขาบอกว่าแอปนี้ดีคุณไว้ใจเขาได้เลยเวลาโทบี้ประเมินค่าของแอปโทบี้จะมองถึง3ข้อนี้ลักษณะของแอปเป็นยังไงมันดูดีไหมเรียกว่าเป็น UI แอปมันใช้ง่ายไหมหรือมันงงไปหมดเรียกว่าเป็น UX แล้วแอปใช้ฟรีไหมหรือมันต้องเสียค่าใช้จ่ายเรียกว่าเป็นราคามาดูกันแอปแรกที่โทบี้อยากแนะนำชื่อ Todoist ไม่ใช่ Dentist ไม่ใช่ Artist ชื่อ Todoist เคยเจอสถานการณ์นี้มาก่อนไหมไปซื้อของกินของใช้ที่ร้านแต่พอถึงแล้วลืมว่าต้องซื้ออะไรบ้างเฮฮาแก่เพื่อนอยู่จนลืมว่าวันนี้คือวันเกิดของแม่ทำให้แม่ผิดหวังถึงสิ้นเดือนแล้วลืมว่ายังไม่ได้จ่ายค่าเช่าเลยต้องเสียค่าปรับแทนที่เราพยายามจะจำทุกอย่างด้วยตัวเองเรามาใช้ Todoist เพื่อ list สิ่งที่เราต้องทำสมมติโทบี้นัดหมอไว้วันเสาร์หน้าตอนเที่ยงโทบี้กรอกคำว่า doctor เข้าไปก็คือหมอนี่แหละต่อไป next Saturday at 12ก็คือวันเสาร์หน้าตอนเที่ยงเห็นใช่ไหมว่ามันเปลี่ยนเป็นสีแดงมันรู้ทันทีเลยว่าเราต้องการเมื่อไหร่ตั้งเป็นพรุ่งนี้หรือสิ้นเดือนก็ได้ไม่ต้องไปเลือกจากปฏิทินถึงเวลาแล้วมันจะรวมทุกอย่างที่เราต้องทำในวันนั้นให้ดูทุกอย่างที่เราวางแผนไว้ทำสำเร็จแล้วเราติ๊กมันออกไปจากลิสต์ได้เลยเรียบร้อย UID UX สุดยอดแล้วใช้ฟรีด้วยใครๆที่อยากเพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยจำโหลด Todoist ได้เลยแอปต่อไปที่โทบี้อยากแนะนำชื่อ Habit Kit สมมุติตอนเช้าโทบี้ตื่นแล้วโทบี้เลือกที่จะเล่นมือถือเป็นสิ่งแรกมันจะทำให้โทบี้ขี้เกียจทั้งวันแต่ถ้าโทบี้เลือกที่จะไปวิ่งเป็นสิ่งแรกมันจะทำให้โทบี้ขยันขึ้นส่วนใหญ่สิ่งที่ไม่ดีกับเราใช้ความพยายามน้อยแล้วสิ่งที่ดีกับเราใช้ความพยายามเยอะงั้นเราต้องใช้แอปติดตามนิสัยเพื่อสร้างนิสัยที่มีประโยชน์แล้วตัดออกนิสัยที่ไม่มีประโยชน์สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ในแอป Habit Kit คือนิสัยที่โทบี้อยากฝึกทุกวันต้องนอนครบ8ชั่วโมงต้องกินอาหารตรงเวลาต้องวิ่ง 2.5 กิโลเมตรต้องนั่งสมาธิ15นาทีแล้วห้ามเล่นมือถือเกิน1ชั่วโมงบางคนอาจจะมองว่าตารางแบบเนี้ยมันดูเคร่งเกินไปแต่โทบี้ทำแล้วรู้สึกดีสมมุติวิ่งเสร็จแล้วโทบี้ไปติ๊กเอาแล้วมันจะมาร์กไว้ในปฏิทิน1สี่เหลี่ยมเท่ากับ1วันทำไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นความก้าวหน้าของเราอย่างชัดเจนมันจะเป็นกำลังใจให้เราทำต่อเนื่องทีนี้คุณอาจจะคิดว่าทำไม Habit Kit มันใช้งานคล้ายๆกับ Todoist จังการกระทำที่ทำครั้งเดียวจบไม่ต้องติดตามผลให้ใช้ Todoist การกระทำที่ต้องการทำต่อเนื่องต้องติดตามผลให้ใช้ Habit Kit เราควรแยกมันจะดูเรียบร้อยกว่า UI สวยมาก UX ดีแล้วใช้ฟรีด้วยใครๆที่อยากให้ชีวิตมีระเบียบมากขึ้นแนะนำให้โหลดแอปติดตามนิสัยแอปต่อไปที่โทบี้อยากแนะนำชื่อ Bluecoins ก่อนที่โทบี้ใช้แอปนี้โทบี้จะซื้อกินเที่ยวแล้วก็เที่ยวอีกไม่เก็บสักบาทเลยไม่รู้เรื่องเลยว่าเงินที่โทบี้ใช้ทุกเดือนมันไปไหนหมดจนกว่าโทบี้จะอ่านเล่ม I will teach you to be rich ก็คือผมจะสอนให้คุณรวยเขาแนะนำให้แยกเงินเดือนของเราเป็น5ส่วน 50% เอาไปใช้กับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นค่าเช่าค่าอาหารหรือค่าเดินทาง 10% เอาไปใช้กับการลงทุนหุ้นหรือกองทุนรวมก็ได้ 5% เอาไปเก็บซื้อบ้านไปเที่ยวต่างประเทศหรือเมื่อเขาจำเป็น
20% เอาไปใช้กับการ enjoy ชีวิตในเดือนนี้ไปร้านอาหารดีๆไปเที่ยวผับหรือดูหนังแล้ว 15% เอาไปใช้กับค่าใช้จ่ายฉุกเฉินในเดือนนี้อย่างเช่นไปหาหมอหรือซ่อมรถแบบนี้เราค่อยๆสร้างอนาคตที่มั่นคงแล้วใช้เงินแบบไม่ต้องรู้สึกผิดโทบี้จะบันทึกทุกรายการเข้าแอป Bluecoin เน้นไปด้วยว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมาจากส่วนไหนบันทึกแล้วมันจะสรุปให้เราว่าเรามีเหลือใช้อีกกี่บาทในเดือนนี้ไม่ต้องไปกังวลว่าเราใช้เกินหรือเปล่าคือสำหรับ Todoist Habit Kit แล้ว Bluecoin โทบี้จะรีวิวทุกวันอาทิตย์รีวิวใน Todoist ว่าโทบี้วางแผนอะไรไว้ในอาทิตย์ต่อไปรีวิวใน Habit Kit ว่านิสัยที่โทบี้ลิสต์ไว้มันมีผลจริงไหมแล้วรีวิวใน Bluecoin ว่าเปอร์เซ็นต์ที่โทบี้ตั้งไว้มันยัง make sense อยู่ไหมเพราะว่าด้วยการที่ชีวิตเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็ต้องปรับระบบเราไปด้วยเหมือนกัน UI เรียบร้อย UX ใช้ดีโหลดแล้วใช้ได้เลยใครๆที่อยากควบคุมการเงินดีกว่านี้อันนี้คือถูกทางแอปต่อไปที่เราพี่อยากแนะนำชื่อ Notion สมองเราเหมาะกับการมีไอเดียแต่ไม่ค่อยเหมาะกับการเก็บรักษาไอเดียถ้างั้นเราต้องใช้แอปจดบันทึกความคิดเพื่อเก็บข้อมูลมีสูตรอาหารที่ห้ามลืมเด็ดขาดโน้ตไว้ใน Notion เพิ่งเลิกกับแฟนแล้วอยากระบายความคิดโน้ตไว้ใน Notion อยากแนะนำ5แอปที่ทุกคนต้องมีเพื่อปรับปรุงชีวิตโน้ตไว้ใน Notion วันไหนที่ต้องการฟื้นความจำเข้ามาดูโน้ตในแอปได้เลยด้วย Notion เราสามารถเรียงโน้ตเป็นชั้นๆได้อย่างเช่นโทบี้มีโน้ตอันหนึ่งสำหรับทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินข้างในโน้ตนี้มีโน้ตอื่นๆอยู่เกี่ยวข้องกับการลงทุนภาษีบัตรเครดิตหรือประกันชีวิตอะไรก็ได้ที่โทบี้เคยศึกษามาก่อนแต่ไม่อยากลืมโทบี้โน้ตไว้โน้ต A ลิงก์ได้ไปที่โน้ต B แล้วโน้ต B ก็ลิงก์ได้ไปที่โน้ต C ใช้งานคล้ายๆสมองเราไหม UI เยี่ยม UX สุดยอดใช้ฟรีใครๆที่ขี้ลืมหรืออยากจัดงานชีวิตดีกว่านี้แนะนำ Notion ได้เลยแอปสุดท้ายที่โทบี้อยากแนะนำชื่อ Minimalist Phone การติดเล่นมือถือเป็นปัญหาที่มีอยู่จริงทุกครั้งที่เราเล่นมือถือเราทำร้ายสมาธิทำให้เราขี้เกียจขึ้นพยายามแล้วแต่คุมตัวเองไม่ได้จริงๆถ้าอยากทำลายความฝันของคุณการเล่นมือถือทั้งวันเป็นทางเลือกที่ดีมากด้วย Minimalist Phone เราสู้การติดเล่นมือถือแอปนี้ตั้งใจเปลี่ยนสีเป็นขาวดำมองแล้วไม่น่าเล่นเลยเมื่อเราเปิดแอปโซเชียลเราต้องรอ15 วิห้ามตัวเองที่จะเล่นมือถือเหมือนซอมบี้ถ้ายังไม่พอใจอีกเราบล็อกแอปเป็นระยะเวลาได้ Facebook IG TikTok YouTube บล็อกไปเลย8 ชั่วโมง UI minimal ของจริง UX ดีแต่ไม่ใช้ฟรี39 บาทต่อเดือนคุ้มกว่า Netflix เยอะแอปนี้มีเฉพาะ Android ถ้าใช้ iOS แนะนำให้โหลดแอป Block ใครๆที่ไม่อยากเสียเวลาเก็บการเล่นมือถือหรืออยากเพิ่มโฟกัสในชีวิตจัดไปประเด็นคือถ้าเราไม่ได้เล่นมือถือตลอดเวลาเราน่าจะมีความสุขมากขึ้นโดยเฉพาะในวันที่เราเล่นโซเชียลมากเกินไปมันทำให้เรารู้สึกแย่แต่ถ้าเรามองไปอีกทางหนึ่งเทคโนโลยีมันปรับปรุงชีวิตของเราไปได้เยอะเหมือนกันมันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะใช้มือถือยังไงสรุปเราควบคุมมือถืออยู่ไหมหรือมันคือมือถือเองที่ควบคุมเราเจอกัน